Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi'ulumihi fid dharain amin. Dan setengah daripada sunat kang langit pada badan macam domenyo Mentati na yisipet mentati se dan setengah daripada sunat kang lang pada badan macam domenส่วน หนึ่ง จากละหมาดที่เป็นสุนัตนั้น kita muwazabahkan adaความหมาย muwazabah yakni mengakankan sampai tahun yang mengakan itu tolong dan mengamalkan le'ai patibat dan lanjang mengamalkan dan rawung macam mungkin dan mengamalkan sembahyang tasbih.ส่วน หนึ่ง จากละหมาดสุนัตนี่คือการที่เราให้มีการต่อเนื่องรักษาไว้ให้สม่ำเสมอในเรื่องของละหมาดตัสบีห์ใช่ล่ะเหตุผลที่ว่าเราจะต้องมุวาซะบะห์keranaนี่ก็เป็นอิลัตในกับมุวาซะบะห์ที่เราจำเป็นจะต้องรักษาไว้ให้สม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องนี่เนื่องจากว่าamat besar fadilat sembahyang tasbih. Lawa pakun menjinjai fadilat pakun menmar lama tasbih. Lagi amat besar qadar sembahyang tasbih pada Allah Taala, yakni di sisi Allah Taala. Le minam sam lagi amat besar qadarnya, yakni pengkatnya tanah kong lama tasbihมันสูงpada Allah, yakni di sisi Allah ni tasna kong Allah. Serta muwafaqah segala ulama pada suruh mengriyakan dan mengakankan dia. Prom kepada ulama-nya muwafaqah ni long mati ni pada ulama long mati ni rang rai lah pada ni ta'lu pati muwafaqah long mati kan ni pada suruh ni kan ti sang chai mengriyakan yakni mengriyakan lama tasbih di airoได้มีการทำละหมาดตัสบีห์ dan mengakalkan dia kan sembahyang tasbih le kata mai sama-samaกับละหมาดตัสบีห์tamai talah mengakani pada tiap-tiap hariในทุกๆวันถ้าเป็นได้ jika puasa akan มีความสำคัญ maka jika tiada maka tiap-tiap Jumat hak ไม่มีความสามารถในทุกๆวัน maka tiap-tiap Jumat tuk-tuk suk ai tam tuk-tuk suk lama tasbih. Dan jika tiada maka tiap-tiap bulan hak ไม่ความสามารถ tuk-tuk suk ai tam เดือนละครั้ง tiap-tiap bulan tutup ดือน dan jika tiada maka tiap-tiap tahun sekali. Hak ไม่มีความสามารถแล้วเดือนละครั้งนั้นai tam ปีละครั้ง ถ้าไม่ความสามารถแล้วdan jika tiada atau tambah dah ni maka di dalam seumur hidup sekali
ในช่วงชีวิตนึงให้ทำสักครั้งละหมาดตัสบีฮ์ให้ทำสักที maka diampunkan dia akan seorang Allah. Tinggal din ไม่มีนี่นะเพราะว่า Allah นั้นเป็นฟาอิลตะละmaka mengampunkan akan dia akan seorang oleh Allah Taala dosanya, yani akan dosa seorang. Allah Taala siapa ya tu ความผิดอายกับบุคคลผู้นั้นบุคคลที่ทำกันละหมาดตัสบีฮ์ jikalau ada barang ada yani jikalau dosa banyak mana jikalau ada barang ada ไม่ว่าบาปจะมาแค่ไหนสักทีก็ตามบาปเล็กๆนี่ไม่ใช่บาปใหญ่ตรงนี้บาปใหญ่นี่อาศัยจะต้องเราจะต้องตอบัตอย่างจริงๆจังๆก็เรียกตอบัตนาซูฮาสัญญากับอัลลอฮ์มีการร้องไห้เสียใจแต่ก็จะไม่กลับไปทำแล้วไม่วนกลับไปทำแล้วนั่นก็เรียกการตอบัตบาปใหญ่บาปเล็กๆนี่ก็เรียกบาปเล็กๆอัลลอฮ์ตะอาลาampunให้มัน dan kalau sebilang-bilang buih di laut ถึงแม้ว่าบาปนั้นจะมากตามจำนวนฟอกคลื่นทะเลสักทีก็ตามอัลลอฮ์ตะอาลาampunให้มันบาปเล็กๆ dan kursi dipetai kursiไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ใช่kursi anda kerasi ini แปลว่าทราย dipetai ini dicairan kerasi เม็ดทราย dipetai นี่ใช่ฮะแม้ว่าความผิดมันจำมาตามจำนวนเม็ดทรายที่ใช่ฮะ dan sama ada dosanya yang disengajanya และไม่ว่าความบาปนั้นจะเป็นบาปที่มีการตั้งใจ atau tersalahnya หรือว่าบาปที่เราทำด้วยความผิดพลาด dan yang lama dosa บาปที่เราทำมานานแล้ว dan yang barunya บาปที่เพิ่งทำ dan nyata dosa และบาปที่ปรากฏชัดเจน dan sembunyinya บาปที่ว่าซ่อนเร้นบาปซ่อนเร้นนี่คือบาปในใจนั่นแหละบาปปรากฏชัดนี่ที่เราทำที่ว่าคนเห็นนะก็เรียกบาปอย่างnyata ละกี่อย่างปลอกกันมั่งเลยมั่งนะบางนี่ไม่เลือกกี่อย่างปลอกนะเลือกไม่ได้เลยเรียนมั่งเรียนกับเจ้าไม่ปักลับมากันกว่าวันนะเป็นอยู่แต่กลางตอนกับไม่ปักลับเจ้านะต้องเป็นยามใจลำโล่โรยไม่พักไม่ได้นะไม่ปักลับมากันเจ้ามันเรียนอย่างอยู่ตรงตามตอนตลงนะต้องนอนกับเรียนสรุปแล้วนอนอยู่กับตอนเรียนไม่พักไม่ได้นะโล่โรยเป็นเอามาอันบาปที่ปรากฏชัด dan sembunyinya บาปที่ว่าซ่อนเร้นไอ้บาปซ่อนเร้นนี่ก็เรียกบาปที่ว่าในหัวใจดูนะบาปในหัวใจบาปการมีsifat unsa risaya sifat การอุจุบอะไรต่างๆเหล่านั้นบาปซ่อนเร้นในหัวใจบาปสมุนีหรือว่าบาปที่เราไปแอบยกทำ demikianlah yang tersebut pada hadis demikianlah yakni seperti kelebihan yang tersebut เหมือนกับความประเสริฐของละหมาดตัสบีฮ์ที่ได้กล่าวผ่านมาแล้วนี้ pada hadis ที่ได้กล่าวผ่านมาใน hadis yaitulahละหมาดตัสบีฮ์dia ni sembahyang tasbih 4 rakaat dengan 1 salam 4 rakaat โดยทำโดย1 salam atau 2 salam หรือว่าโดย2 salam ละหมาดตัสบีฮ์นี่เราจะทำ4 rakaat โดย1 salam หรือว่าโดย2 salam หมายถึงว่า2 rakaat ให้ salam ที่ก็ได้
2 rakaat ai salamกี่ก็ได้หรือว่า4 rakaat ai salam 1 ครั้งก็ได้แล้วที่เราที่ทำลำกลางวันหรือกลางคืนในละหมาดตัสบีห์ถ้าทำกลางคืนนี้อีสลามแล้วteman-temanกลางคืน2 salamไหมtakได้แล้วกลางคืน2yaไหมถ้ากลางวัน1 salam มันนั่นteman-temanทำทุกปีtakได้แล้ว2ไหมกี่ salam แล้วกลางคืนกลางคืน2 salam กลางวัน1 salam lama tasbih 5 kali lafaz niatnya usolli sunnatat tasbih rakaataini dalam kebatungan kan bain lillahi ta'ala Allahu akbar sengaja aku sembahyang sunat tasbih 2 rakaat kerana Allah Ta'ala Allahu akbar dan ข้าพเจ้าตั้งใจเจตนาละหมาดตัสบีห์2 rakaat เพื่อ Allah Ta'ala Allahu akbar kemudian dibaca surah iza zulzilatil ardu pada rakaat yang pertamaในrakaat rekaan iza zul หลังจากฟาติฮะนั้น dan surah wan adiyat pada rakaat yang kedua ในrakaatที่2 wan adiyat หลังจากฟาติฮะนั้น dan surah Al-Haakumut Takasur pada yang ketiga rakaatที่3 หลังจากฟาติฮะAn-Anha dan Qul huwallahu pada yang keempat di rakaatที่4 หลังจากฟาติฮะAn Qul huwallahu maka adalah iyo sembahyang tasbih dengan 2 kaifiat lama tasbih biasa witiด้วยกัน yang pertamanya dibacakan tasbihnya pada tiap-tiap rakaat. Witiที่1เนี่ย dibacakan tasbihnya. Ai rodeankan tasbihในทุกๆ rakaat kemudian daripada Fatihah dan surah หลังจากอ่าน Fatihah เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากอ่านsurah เสร็จเรียบร้อยแล้ว15 kali 15 ครั้ง tasbih subhanallah walhamdulillah 15 ครั้ง atau baca tasbihnya 15 dulu daripada membaca Fatihah dan surah หรือว่าเราอ่านtasbih 15 ครั้งนี้ก่อนจากอ่าน Fatihah และก่อนจากอ่าน surah dan 10 kali kemudian daripada keduanya kemudian daripada Fatihah dan surah leka pulangจาก Fatihah เสร็จหลังจาก surah เสร็จนี่ tasbih 10 ครั้งแล้ว atas kaifiyat yang kedua bun witi di so jadi 25 tasbih di dalam tiap-tiap qiyam รวมเป็น25 tasbih ในทุกๆครั้งของการยืน dan atas kata yang dulu ถ้าหากว่าเราไปตามแนวทางวิธีการเรียน adalah tasbihnya di dalam tiap-tiap qiyam 15 kali juga วิธีการเรียนแสดงว่า tasbih ในทุกๆการยืน15 ครั้งเท่านั้น dan tasbihnya itu dekat tasbihที่เรากล่าว subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim dan 10 kali di dalam tiap-tiap rukuk kemudian daripada tasbih rukuknya leka 10 ครั้งในทุกๆรukuk แต่ว่าหลังจากที่อ่าน tasbih ของรukuk ก่อนหมายถึง subhana rabbiyal azim ก่อนไอ้เสร็จก่อนแล้วกันก็ไป tasbih 10 ครั้ง dan 10 kali di dalam tiap-tiap i'tidal i'tidal เสร็จ 10 ครั้ง dan 10 kali di dalam tiap-tiap sujud kemudian daripada tasbihnya tasbih sujud leka 10 ครั้งใน tasbih ใน sujud หลังจากอ่าน tasbih ของ sujud เรียบร้อยก่อนเลย subhana rabbiyal a'la wa bihamdi เสร็จเราก็ไป tasbih 10 ครั้ง dan 10 kali di dalam tiap-tiap duduk antara 2 sujud nang rawang som sujud 10 ครั้ง dan 10 kali di dalam sujud yang kedua leka 10 ครั้งใน sujud ที่2หลังจากอ่าน tasbih ของ sujud เสร็จก่อนเลย dan 10 kali dalam duduk istirahat 10 ครั้งตอนที่นั่ง istirahat เพื่อที่จะขึ้นไปในรากาที่2 10 ครั้ง
atau duduk tasyahud หรือว่า10ครั้งตอนที่นั่งตะยัด atas kaifiyat yang pertama pun วิธีการที่หนึ่งแบบที่หนึ่งyang dibaca ke 15 kali juga tiap-tiap qiyam di kau an 10 ครั้งในทุกๆการยืนนั้นวิธีที่หนึ่ง Adapun atas kaifiyat yang membaca 25 kali. Dia sembah vidikan dia anji 10 ครั้งนั้นในทุกๆการยืนtidak lagi dibacakan tasbihnya di dalam duduk istirahat atau tasyahud. ใน tasyahud หรือว่าใน duduk istirahat ก็ไม่อ่านอะไรตรงนั้นเพราะมันประโยชน์ตรงนู้นซะแล้วประโยชน์ในการยืนซะแล้ว Maka jadilah perhimpunan tasbihnya 300 kali รวมทั้งหมด tasbih เป็น300 ครั้งในรากาตหนึ่ง dan jika dikehendaki membaca doa kutub ini pada akhir tasyahud kalau tongkat bacaan doa kutub doa kutub ni เป็น doa ที่ว่าบรรดา orang-orang waliullah เนี่ยเขาได้เลือกอ่าน orang wali orang คนkaramatเนี่ยเขาเลือกที่จะอ่านดุอานี้ pada akhir tasyahud ในตอนสุดท้ายของ tasyahud dan salawat หลังจาก salawat เรียบร้อยแล้ว dulu daripada salam ก่อนจากที่จะให้ salam นี่ก็เรียกdoa kutub maka yaitu terlebih akmal ฉะนั้นถือว่าเรียบร้อยที่สุดเลยถ้าหากทำปานนั้น yaitulah doa kutubnya Allahumma inni as'aluka taufiqa ahli huda wa amala ahli yaqin wa munasahata ahli taubati wa azma ahli sabri wa jidda ahli qasyati wa jidda bersungguh-sungguh ahli qasyah ahli bagi ahli takut pun dikering kepada Allah wa talaba ahli raubati wa ta'abbuda ahli wara'i wa irfana ahli ilmi hatta akhafaka Allahumma inni as'aluka makhafatan tahjuzuni yang membangkit ia akan datang an ma'asika daripada segala dosa engkau hatta a'mala bi ta'atika amalan astahiqu bihi wa ridaka wa hatta unasihaka fit taubati wa hatta unasihaka fit taubati khaufan minka wa hatta ukhlisa laka fin nasihati hubban laka wa hatta atawakkala alayka ya fi'il mudhari' bina unasihaka nasab tu hatta fit taubati khaufan minka wa hatta ukhlisa laka fin nasihati hubban laka wa hatta atawakkala alayka fil umuri kulliha usna dhannim bika subhana khaliqin nuri ini pada doa kutubเป็นdoaที่บรรดาวะลีอุลลอฮ์ก็ได้สืบทอดกันมาก็ได้อามันกันมาอย่างยาวนานเราเนี่ยนะเราไม่ค่อยได้ใส่ใจได้ตัดใจของเรานะได้หนูอะไรอีกได้อีกตั้งไรแล้วนะพอได้เรากินไม่มากก็ดีๆเรากินไม่มากไม่ชอบกินไม่มากเรามันในขณะที่บรรดาคนระดับก็เรียกว่าอะไรนะพวกที่อาริฟบิลละคนที่เขาถึงอัลลอฮ์คนที่วาลีอุลลอฮ์เนี่ยเขาวิริตแต่ละวันเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นเขาวิริตซิกร์เนี่ยคือไม่อิ่มกินไม่อิ่มแต่ได้ก็ไม่อิ่มในเรื่องของวิริตในเรื่องของซิกร์ของเราของเราได้ยิบก็ได้เลยนะลุยเลยมันนานกันนะมันนานกันพวกเขานี่เขาเวลานี้ก็ตามแต่หัวใจของเขานี่อันนี้ออกไปจากอัลลอฮ์ลุ่มลืมละเลยไปจากอัลลอฮ์นี่ก็ถือว่าเป็นบาปที่ยังมหันต์เลยสำหรับพวกเขาเวลานี้ก็ตามแต่หัวใจของเขานี่หลงลอยละเลยจากอัลลอฮ์แสดงว่าเขาตอบัดกันอย่างนั้นนักเลยคนอาริฟบิลละคนวาลีอุลลอฮ์
con rô à? Con rô tàu bạch mai quấn quanh quanh nàng lấy rừng quanh tầng quanh rồi qua bài đấy tàu ba bài đấy nằm mấy tú mình ănกันด้วยนี้เนี่ยคนวะลียุลลอฮ์คนเนี่ยแล้วก็ทำความดีเขาทำความดีเนี่ยก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นความดีที่ฮัสนาตุลอับรอรซัยอาตุลมุกรรบินสิ่งที่เราทำความสิ่งที่เราคนอับรอรคนเดียวว่าเราอาวามมันเราทำความดีอยู่ทำเหมือนเราเนี่ยมันสำหรับพวกเขานี่ยังไม่ดีที่ไม่ดีฮัสนาตุลอับรอรบรรดาความดีต่างๆที่เราทำซัยอาตุลมุกรรบินคนที่ใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ตะอาลานี่ก็ยังนับเป็นความชั่วอยู่เลยคนระดับนั้นนะหัวใจของเขานี่จะไม่หันเหไม่ลืมกับอัลเลาะห์ตะอาลาสักวินาทีไหนก็ตามเดี๋ยวเขาลืมเนี่ยพวกตอบัตกันนั่นนะก็ถือว่าเป็นความผิดอย่างมหาศาลของคนเหล่านี้เขากินได้ล่ะกินเนี้ยกินวิริตกินซิกเกตกินวิริตกินซิกเกตพวกคนเหล่านี้นะก็รอกินได้มอนโตปัดเอาหน่วยมัดคนเดียวในร้านยังไงก็นะซุปมังปลาตอดมังหรือไล่เหลืองก็เรากินไล่จริงอะไรตองไรก็ไปจำไว้แล้วกินหมากเร่งปุ้งไม่ได้ปักเลยมันปุ้งลิ้นอยู่ตลอดของเรา Kemudian maka memberi salam iyo laksanakan assalam dan setengah daripada sunat muakkadah sembahyang hari raya ส่วนหนึ่งจากละหมาดสุนัตมุอักกะดะห์ก็คือละหมาดรายอ2 วันอะไรนะรายออีดฟิตรีและก็อีดอัฎฮา yaitu raya had dan hari raya fitrah maka lafaz niat keduanya usolli sunnata idin adha ตรงนี้เราอ่านพิจกันอยู่มากันนะแลดีตัวมันแลดีนะตัวมันเวลาปรับตัวมันนั้นจำไว้เวลาไปอุซอลลีกันพิษบางทีไปอ่านอุซอลลีสุนนะตันอีดินฟิตรีอ่านดังลาวดูใช่ไหมพิษไม่รู้ดีต้องแลดีเนี่ยเดี๋ยวว่าเรียนนาโอต้องเรียนมั่งดันมีเวลานะอุซอลลีสุนนะตานี่เป็นมัฟอูลให้กับอุซอลลีฟิอิลมุฎอริอุซอลลีสุนนะตามัฟอูลสุนนะตันไม่ได้ใช่ล่ะสุนนะตาอิฎอฟัตมาอีดีมุฎอฟันอิลัยอันสุนนะตันอีดินฟิตรีไม่ได้อุซอลลีสุนนะตาอีดินฟิตรีอีดินอัฎฮาอันสุนนะตาอย่าอันสุนนะตันอันไม่ตู้ไม่ได้บาปตรงเลยนะไม่ได้บาปเลยแต่ว่าอันไม่ตู้อันในตู้ดีวะเนี่ยดีมีดีนะอันในตู้ดีวะถ้าเราก้าวใจนี่นะเราอันใจไม่เรียบร้อยเป็นอิหมัมนี่ดึงซ่อนคนนี่พี่น้องนะว่าเนี่ยวัตตะกะอีวากะวาเนี่ยตามไม่ว่ากะไม่เปิดตะวาปะนี้นะอุศลลีสุนนะตันอีดินอัตปิแล้วผลก็นั่งกว้างอยู่กลางหลังก็นักเรียนนาวูก็รู้เรื่องป้าก็แล้วตัวก็เต็มนี่ตัวอิหมัมนี่เนี่ยต้องเล่มันมั่งรอกอันนี้ลิลลาฮิตะอาลาอัลลอฮฺอักบัรsaya aku sembahyang sunat hari raya udhiyah lama sunat raya udhiyah 2 rakaat kerana Allah Taala Allahu Akbar usolli sunnata idin fitri ini kanเหมือนกันrayaan sunnatan มันอิฎอฟัตตัวนี้เป็นมัฟอูลอิฎอฟัตมาอีดีอุศลีสุนนะตะอีดินฟิตรีรอกอาตัยนีลิลลาฮิตะอาลาอัลลอฮฺอักบัรsangaya aku sembahyang sunat hari raya fitrah 2 rakaat kerana Allah Taala Allahu Akbar kemudian ia seorang dan baca doa iftitah
Lancarkan doa iftitahnyaเรียบร้อย Kemudian lancarkan doa iftitahnya maka takbir 7 kali. Takbir 7 ครั้งเลยนะserta mengangkatkan 2 tangan รวมด้วยกับยกมือ seperti takbiratul ihram เหมือนกับ takbiratul ihram นั่นแหละ 7 kali pada rakaat yang pertama dan 5 kali pada rakaat yang kedua 5 ครั้งใน rakaatที่ 2 nah dulu daripada membaca Fatihah puncak bacaan Fatihahนี่5 ครั้ง nah Allahu akbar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  ada 5 ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วเราตามอิหมัมตัวเล่นเรียนนะตามอิหมัมตักบีรไปกี่ทีเราก็ตักบีรตามนั้นตามอิหมัมถ้าอิหมัมตักบีรไม่ครบเราอยากเพิ่มตรงนี้นะโดยอิหมัมก็ต้องบอกมักมุมไม่เข้าใจบางทีโดยอิหมัมกำลืมโดยอิหมัมได้6 ครั้งCumaในเราก็หัดเด็กโดยอิหมัมได้6 ครั้งมักมุมว่าโดยอิหมัมไม่ครบที่ผู้บุญสักทีก็ทำไม่ได้มักมุมมาเพิ่มสรุปตามอิหมัมเอา6ก็เอาเตรียม6อย่าไปเปิดแต่ถ้าอิหมัมเกินล่ะปัดออกเป็นอิหมัมมุมจำได้ปัดออกเป็นแล้วไม่ต้องตามเกินนั้นไม่ต้องตามตากาตัวอิหมัมมุมไม่ต้องเปิดแล้วตากาไม่ต้องเปิดแต่ถ้าอิหมัมเกินนั้นมุมอย่าตามเพราะบางทีมันล่องลืมกันปีละครั้งนะพระอาจารย์ไม่ว่าใครนี่ตัวเองก็เหมือนนะระยะปีไหนแล้วไม่รู้เป็นอิหมัมก็ว่าอัลลอฮฺอักบัรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอันฟาติฮะก่อนส่วนก็อยู่เด็กเดียวส่วนพี่น้องอยู่เด็กเดียวก็ตักเบปั๊บอ่านฟาติฮะก่อนไม่ว่าไม่โตดกันเลยไอ้เรื่องลืมนี่นะแต่นี่การใจหลักการถ้าเราไม่ลืมโดยมั่มลืมโดยมั่มลืมได้เตรียมออกโดยมั่มนับเหล็กไม่โตกันเลยแต่เลยนะโดยมั่มเตรียมออกมามุมเราเนี่ยโดยมั่มได้ออกเลยกูตักทีก่อนไม่โตนะอย่าไปลำแต่โดยมั่มปัดออก8 9วันนี้เราอย่าไปตามแล้วเราเตรียม7นั่นแหละในโอกาสแต่โอกาสที่2ก็เราเตรียม5นั่นแหละตักเบนี่นะdulu daripada membaca Fatihah. Kemudian dibaca Fatihah dan surah. Laksanakan Fatihah dan surah Sabbihisma Rabbika pada rakaat yang pertama. Dan surah Hal Ata di rakaat yang kedua. Hal Ata ka hadisul ghasyiyah. Tong-tong ai chậm đấy là xong surah ni là cả lệ tajwid bang. Amin. Kemudian daripada Fatihah dan sunat diselangi antara takbir yang 7 dan antara takbir yang 5 itu. Nah, ai rồi xem để là bằng takbir. Đây là takbir tầng 7 ครั้งหรือว่า takbir ตầng 5 ครั้งxem rồi đấy là subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ai xem và maiว่า diselangi di xem. Nah, พอก็เรียกว่า xem ตรงนี้นี่แสดงว่าเอาที่ว่างมันเท่านั้นnahเอาที่ว่างมันนะว่ามาดิสลังนี้เนี่ยก็พามจากตรงนี้เลยแต่ว่าตัวอิหมัมสอนว่าตัสบีฮ์นั้นนะไอ้ตักบีรนั้น7แต่ตัสบีฮ์มัน6ดอกนะอันนี้ที่เขาสอนบันนั้นเว้นน่ะใช่ล่ะเนี่ยไอ้แซมเนี่ยเรานับเลขอ่ะสมมุติเรารากาที่2น่ะรากาที่2นี่ตักบีร5 ครั้ง1 2 3 4 5ตัสบีฮ์มีกี่ครั้งกี่ครั้งไอ้แซม4nah quay xem đọc lại nhé xem 1 2 3 4 tasbih si rakaatที่1ก็เหมือนตักบีร7 ครั้งtasbihกี่ครั้ง6ก็ให้เอาว่างมันก็ให้เซมเข้าใจไหมtasbihฉะนั้นตักบีร7 ครั้งtasbih 6 ครั้งในรากาตที่1rakaatที่2takbir 5 ครั้ง tasbih 4 ครั้งไม่ใช่ takbir กับ7 tasbih กับ7ไม่นะ Kemudian jika sembahyang berjamaah maka sunat dibaca khutbah. Kemudian daripada sembahyang kedua hari raya itu tahak waro lamat jamaah nikah sunat ai an khutbah กันเลยหลังจากละหมาดรายอทั้ง2
Kutubah payulang lamat rayo pitกับละหมาดJumat ni kutubahอยู่ก่อนในละหมาดรายนี่กุตบอนั้นสุนัตไม่ทำได้ไหมได้นะไม่อ่านก็ได้ก็สุนัตแต่ว่ากุตบอJumatล่ะไม่ได้ไม่อ่านไม่ได้ไอ้นู่นเป็นฟารดูเป็นวาญิบอย่าว่าไม่อ่านกุตบอพิษสักรุงผลเนี่ยถุมสักรุงผลในรุงผลกุตบอนี่ก็ไม่ซ้อมแล้วJumatผ่านไปถึงละหมาดกันนะเนี่ยที่พี่น้องต้องระวังแหละนะให้ใกล้แปลกปลอมกับมาอันกุตบะมัสยิดเราเนี่ยรุกนกุตบะเนี่ยมันมีอยู่5รุกนตั้ง2กุตบะนะรุกนกุตบะเนี่ยมีอยู่5รุกน1กุตบะที่1กุตบะที่2นี่เราต้องการใจไหวได้ใจในกุตบะที่1ให้ได้ใจในกุตบะที่2ต้องการใจบางคนท้องมาเข้าใจไหมแต่ไม่กล้าใจจริงๆว่ากุตบะมันยังตาเลยกุตบะ5เนี่ยมีอยู่ในกุตบะที่1อย่างน้อยต้องสักอย่างน้อยหรือ4ในกุตบะที่1ต้องมีไหนล่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาวัตแล้วก็วะซียะห์แล้วก็อายะห์กุรอานหรืออายะห์กุรอานเนี่ยเราไม่ต้องก็ได้ในกุตบะที่1ไปอ่านในกุตบะที่2ก็ได้ในกุตบะที่2นี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาดุอาให้กับมุมินีนมุมินาตอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาวัตวะซียะห์อายะห์กุรอานแล้วก็ดุอาสิ่งที่จะต้องมีทั้ง2กุตบะอัลฮัมดุลิลลาห์puji Allah salawat แล้วก็วาเซียตเนี่ยจะต้องมีทั้ง2กุตบะอันเนี้ยละเอียดฉะนั้นถ้าหากว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่ในแนวทางที่เรายึดถือไม่เหมือนเราปฏิบัติไม่เหมือนเรานี่เอามาอ่านกุตบะมัสยิดของพี่น้องนั้นวาเซียตมันไม่เอาในกุตบะที่2นะเคยรับผิดชอบสมัยยังวันนั้นน่ะJumatใช่ล่ะJumatไม่ซ้อมละหมาดJumatไม่ซ้อมเคยรับผิดชอบตามอันเนี้ยเนี่ยที่เอาเข้ามาเนี่ยแปลกๆปลอมๆเคยรับผิดชอบพี่น้องมายังของพี่น้องวันศุกร์ทั้งหมดเคยรับผิดชอบก็ไม่ซ้อมละหมาดไม่ซ้อมไม่ใช่กล้องเลินจะเลินไปเลยงูผมกล้องตัวนั้นทำไมได้ยินเหมือนที่คนรู้อยู่เนี่ยจบนั่นเหมือนกันนะเรียนนานๆเหมือนกันทำไม่ได้ยินเดี๋ยวใจเพลงเฉยก่อนทำไม่ได้ยินวันนี้ไม่อันวาเซียที่เรากุตบะที่2ทำไม่ได้ยินทำมึนๆโดยมั้งไม่ได้เกรงใจอยู่ไม่ได้เพราะมันไม่ถึงความถูกต้องของละหมาดละหมาดของพี่น้องที่นั่งกันอยู่เป็นร้อยๆนี่เคยรับผิดชอบจะทำเลินไม่ได้วันเกียร์ออกมาแรงๆออกไม่ตายสดๆละใจมันเปลี่ยนมันต้องเอาให้ถูกต้องเรื่องการศาสนาเราไปเกรงใจอยู่ไม่ได้ต้องเอาสิ่งที่ถูกต้องแต่ทำแล้วไม่ซ้อนละหมาดไม่ซ้อนกันตั้งมัสยิดจนถึงทำเรือเคยรับผิดชอบmaafkan lah. Dimulai pada awan kutubah yang pertama dengan takbir 9 kali. เราเริ่มในกตบทที่1เนี่ยตักบีรสัก9 ครั้งberturut-turutต่อเนื่องเลย dan pada kutubah yang kedua 7 kali berturut-turut ในกตบทที่2นี่เราตักบีรสัก9 ครั้งติดๆกันนะada kedua kutubahnya itu seperti kutubah Jumat kutubahnya kutubah hari raya seperti kutubah Jumat เหมือนกันกับ kutubah Jumat maka dinyatakan dalam kedua kutubah itu hukum bacara kurban
แล้วก็ให้เราชี้แจงอธิบายในช่วงคุตบะนั้นhukumการเฉือนกุรบันpada khutbah hari raya kurban. Dewan raya kurban raya haji haji ก็ชี้แจงเรื่องกุรบันเหงากันเมืองมาแรงเรื่องนู่นเรื่องนี้สงครามได้ต่างๆเราเอามาแสกได้และนะสดแสกได้แต่ว่าถ้าให้ได้เป่าไม้มันจริงๆเนี่ยคือสุนัขให้พูดเรื่องกุรบันหุกมนี้หุกมเรื่องการเฉือนกุรบันเนี่ยมีหุกมเป็นอย่างไรสัตว์ที่จะเอามาเฉือนเป็นอย่างไรการเคลื่อนย้ายกุรบันเป็นอย่างไรเนียดกุรบันเป็นอย่างไรนี่ก็จังเสียเลยแต่คนไม่รู้นะ ในรายาhaji dan dibacakan hukum zakat fitrah pada hari raya fitrah. Dan kerana hari raya fitrah ก็เร่งเรื่องzakat fitrah. Zakat fitrah เนี่ยจำนวนเท่าใดเวลาของการจ่าย zakat fitrah เนี่ยต้องจ่ายตอนไหนถ้าหลังจากละหมาดรายาเสร็จไปแล้วต้องจ่ายได้หรือไม่ฟิตรอยังไม่ได้จ่ายที่นี่เล่งให้พี่น้องได้เข้าใจให้ได้รู้ผมอย่าไปเล่งเรื่องเงินมากเร่ง Dan sunat takbir pada 2 hari raya keduanya takbir mutlak. Laka sunat ai takbir tang song raya ni ko takbir mutlak. Masuk kepada sembahyang. Takbir mutlak ni คือก็เรียกว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่masuk kepada sembahyang. Takbir mutlak ก่อนที่จะเข้าไปสู่sembahyang maka habislah takbir yang mursal pada kedua hari itu. Laka mat welaในการtakbir mursal pada kedua hari itu ในช่วงรายานั่นแหละdengan takbir imam. Jangan takbir imam โดยการที่อิหมัมตักบีรเพื่อที่จะละหมาดคือหมายถึงว่าก็เรียกว่าตรงนี้นี่การตักบีรที่เราเข้าใจกันอยู่เนี่ยนะคือมันมีตักบีรมุรซัลและก็มุกัยยัด1 2อยู่ตรงนั้นนั่นนะการตักบีรมุรซัลนี้สุนัตในรายาฟิตเราะห์หลังจากดวงอาทิตย์ตกของวันรายาสุนัตไอตักบีรมุรซัลก็เรียกมัดเวลาช่วงที่อิหมัมขึ้นไปยืนที่จะตักบีรมายังอันหมดเวลามันตักบีรก็เรียกว่าในวันรายาอีดินอัฎฮาสุนัตให้เขาตักบีรตั้งแต่ซุบฮ์ของวันอาราฟะห์วันที่ 9เริ่มเราไปตักบีรกันตรงนี้เราจะไปตักบีรกันก่อนละหมาดทีเดียว2 ชั่วโมงหมดเวลาจนกระทั่งถึงวันตัชรีกวันที่13ของวันตัชรีกวันที่13หมดเวลาหลังจากละหมาดอัสรีมาถึงว่าเราละหมาดอัสรีเสร็จนั้นเราตักบีรอีกครั้งแล้วก็จบเรียกตักบีรมุกัยยัดjika sembahyang berjamaah atau takbir dirinya หรือว่า takbir คนเดียว jika sembahyang iyo yang sholli sembahyang seorang diri jika merekaเป็นkait bagi habis takbir yang mursal mat เวลา takbir mursal ในขณะที่อิหมัมขึ้นไปยืนjika sembahyang berjamaah taat warau lamat raya dan lamat jamaah atau takbir dirinya หรือว่าหมดเวลาของตักบีรมุรซัลนั้นช่วงที่เราเองเนี่ยตักบีรเพื่อที่จะก้าวsembahyang jika iyo seorang sembahyang seorang diriเราsembahyangคนเดียวsembahyang rayaคนเดียวเวลาของตักบีรมุรซัลมัดช่วงที่เราเริ่มตักบีรอัลลอฮฺอักบัรตักบีรตักบีรตุลอิหรอมของเราอันตักบีรมุรซัลก็เรียก
Dan sunat takbir muqayyad, laka sunat aero takbir muqayyad pada hari raya. Nah, ini kau lihat takbir muqayyad. Ini mazhab Syafi'i. Nah, mazhab Syafi'i ini sunat aero takbir muqayyad kau lihat. Mazhab Hambali ni mai sunat takbir muqayyad. Takbir mursal. Anu pada mazhab Syafi'i, mazhab Hambali ini sunat mursal. Dewa takbir muqayyad ni ini siapa? Imam Syafi'i ini sunat. Dewa kong mazhab Hambali ni kong mai mai sunat. Ini dimulakan daripada subahi hari Arafah. Rem takbir muqayyad nah chuang ti nung tang te lama subuh kong wan Arafah. Nah, engo akhir asri hari tashrik chun katang wa sut thai wan asadในวัน tashrik คือวันที่13ของเดือนซุลฮิจญะห์nah rum min subahi yaumi arafata ilan asri min akhir ayyamit tashriki rumจากsubuhของวัน Arafah จนกระทั่งสุดท้ายอาซาดของวันตัชริกวันที่13หมายถึงหลังจากละหมาดอัสรีเสร็จอีกทีหนึ่งแล้วก็จบ kemudian daripada tiap-tiap sembahyang หลังจากทุกๆ sembahyang dan jika orang haji maka sunat dimulakan takbirnya yang muqayyad daripada zuhri hari raya ถ้าหากว่าเป็นคนฮัจญ์คนที่อยู่ในการทำฮัจญ์อยู่ระหว่างการทำพิธีฮัจญ์อยู่กำลังทำฮาญีอยู่นั้นเริ่มต้นไหนล่ะ maka sunat dimulai ke takbirnya yang muqayyad ai rum takbir muqayyad daripada zuhri hari raya rumจาก zuhri tu nah rumจาก zuhri อยู่เพราะว่าช่วงเช้านี่เรายุ่งกันอยู่กับไปกวางลูกอินมั่งไรมั่งวันรายอนั่นนะไปเริ่มหลัง zuhri tu engo subahi akhir hari tashrikจนกระทั่งถึง waktu subuh วันสุดท้ายของวันตัชริก yakni hingga subahi hari yang ke-13 จนกระทั่ง subuh ของวันสุดท้ายของวันตัชริกนั้นแตกต่างกันคนไม่ฮัจญ์เริ่มจาก subuh ของวันอาราฟะห์ไปเสร็จสุดท้ายวันที่13อัสรีไปจนถึงอัสรีแต่ถ้าคนฮัจญ์เนี่ยสุนัตให้คนตักบีรหลังจาก zuhri ไปจบที่ซุบฮีของวันตัชริกวันสุดท้ายนั่นแตกต่างกันตรงนั้นนิดdalam lafaz takbirnya yaitu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd takbir ka ai thúcกันนะ takbirกันนี่ไม่ทุกมาจากได้บุญที่แล้วนะถ้าเราตักเบียร์ไม่ทุกก็ไม่ได้บุญอัลลอฮฺวักบัดอัลลอฮฺวักบัดวักบัดวักบัดพี่น้องฟังกันวักบัดไม่ได้บุญถ้าเราว่าไม่ทุกลองฟังกันอัลลอฮฺวักบัดซึ่งโยมบุญเด็กเคยวักบัดมันไม่มีต้องหายทุกอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺวัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดมันจัดทุกยิงออกไปแล้วกันพอได้นอกลบมาแกงมัน3 kali kemudian sunat ditambahikan kemudian daripada 3 kali หลังจากนั้นไอsunatไอเราเพิ่มหลังจาก3 ครั้งdengan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun لا إله إلا الله وحده
sadaqa wa'dah เลขดีนะตรงนี้เลขดีตรงนี้เนี่ยวะดะหมดLa ilaha illallah wahdah ตีตัวฮาวะฮะวะฮดะอัลลอฮ์หนึ่งซอดะกอวะดะตัวละกันอีนซึ่งก็เราเหมือนกันหมดบางทีจำมาจากนั้นไม่ได้เลยตัวบางทีจำมาจากที่เขาว่าโตๆกันมานะซอดะกอวะดะวะดะนี่แปลว่าจันจีสัญญาของอัลลอฮ์จริงสัตย์จริงวะนัสรออับดะวะฮะซะมัลนี่ยังบางหนังสือนี่มันจะมีเพิ่มเลยนะวะอัซซะจุนดะวะฮะซะมันอัฮซาบะวะฮดะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดะเราว่าให้ตุกนะตักเบียดมันที่บอกนี่น้ำวามันก็น้ำวานี่น้ำวาตักเบนี่และไอ้ทุกตัวนะเราว่าไอ้ทุกตัวประกองที่สามนี่อัลลอฮฺอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุคเราะตันวะอัซีลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺวะลานะอ์บุดุอิลลาอิยยาฮุมุคลิซีนละฮุดดีนวะลาวกะริฮัลกาฟิรูนلا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد ได้บุญไอ้ทุกได้บุญว่าไม่ทุกไม่ได้บุญว่าไม่ทุกzikir maka waktu sembahyang 2 hari raya waktu sembahyang raya yaitu keluar matahari engok gelincir matahari เริ่มจากวันขึ้นจนกระทั่งถึงวันเอียงวันโปรย waktu zuhur tetapi ditakhirkan naik matahari sekalah itu afdalแต่ถ้าว่าเราลาช้าไปสักนิดก่อนนะจนกระทั่งถึงวักตูสกาลก็คือวันกาโตเลยนะวันขึ้นกาโตประมาณสักตี7 ครึ่งอัฟดอนนั่นเวลาที่อัฟดอนเวลาที่อัฟดอนเรานี่ได้กันอยู่เป้เลยนะส่วนใหญ่แล้วเราจะได้กันในวักตูตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเมื่อละหมาดอีดินอัลฮาเนี่ยเราก็จะละหมาดเร็วละหมาดเร็วอีดินอัลฮานี่ก็เราจะให้เวลากับพี่น้องในการเชือดหัวเชือดไรนะแต่ละหมาดอีดินฟิตรีนี่เราก็ยืดออกไปนิดนึงเพื่อที่จะให้พี่น้องมีเวลาในการเสียกาวสารได้กันSumaqala dan setengah daripada sunat yang muakkad sembahyang tarawih. Ini sembahyang tarawih ni menlengan jauh lagi bilaไม่พอเอาที่มันก่อนนะtarawih ni lengan jauh lagi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم افتح لنا فتوحا آلفين ووسع رزقنا ونور قلوبنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى